นวดแบบราชสำนักจุดสัญญาณเข่าสัญญาณ1เข่าบังคับเลือดและความร้อนเข้าเข่าสัญญาณ1เข่าแก้โรคเกี่ยวกับเข่าเช่นลมจับโปงลมลำบองช่วยแก้เข่าเคลื่อนส่วนที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. กระดูกฟีเมอร์ 2. กล้ามเนื้อคอร์ดไดเซปฟีเมอริส 3. จุดนี้จะไม่กดโดนเส้นประสาทและเส้นเลือดโดยตรงสัญญาณ2เข่าบังคับเลือดและความร้อนเข้าเข่าสัญญาณ2เข่าแก้โรคเกี่ยวกับเข่าเช่นลมจับโปงลมลำบองช่วยแก้เข่าเคลื่อนส่วนที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. กระดูกฟีเมอร์ 2. กล้ามเนื้อคอร์ดไดเซปฟีเมอริส 3. จุดนี้จะไม่กดโดนเส้นประสาทและเส้นเลือดโดยตรงสัญญาณ3เข่าบังคับเลือดและความร้อนเข้าเข่าและสะบ้าเข่าสัญญาณ3เข่าแก้โรคเกี่ยวกับเข่าเช่นลมจับโปงลมลำบองและสะบ้าเข่าเช่นสะบ้าบินสะบ้าจมเป็นต้นส่วนที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. กระดูกแพทเทลล่า 2. เอ็นยึดกล้ามเนื้อแพทเทลล่าลิกเมนต์ 3. จุดนี้จะไม่กดโดนเส้นประสาทและเส้นเลือดโดยตรง